เคยรู้ไหมครับว่าเมืองนี้ครับก่อนที่จะมาโด่งดังหลังจากแอนิเมชันของพิกซ่าเรื่องลูก้าใช้เมืองนี้เป็นอินสปิเรชันจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เคยเป็นดินแดนที่ถูกตัดขาดกับโลกภายนอกมาก่อนทั้งหมู่บ้านที่สร้างขึ้นบนหน้าผาหรือหมู่บ้านที่อยู่ริมทะเลและเป็น5หมู่บ้านที่วิวสวยอันดับต้นๆของอิตาลีได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกและในช่วงฤดูร้อนของปีครับนี่คือช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวมาเยอะที่สุดนี่นะเหรอไฮซีซั่นโอ้โหคนเล่นน้ำเต็มเลยทุกคนคืออาบแดดรักแดดชอบแดดมากเราจะเดินทางกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับในช่วงหน้าร้อนที่คนจากทั่วทุกมุมโลกมายังหมู่บ้านแห่งนี้และนี่คือ5หมู่บ้านริมทะเลแห่งอิตาลีชิงเคลเตเรสวัสดีครับทุกคนนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่โกเวนโกครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศอิตาลีฮะคือจริงๆต้องบอกว่าเราอยู่บนเรือ Legend of the Sea นะครับเป็น Royal Caribbean ที่เขาเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนรีวิวเนาะย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรือนะครับเขาจะจอดแวะที่ลาสเปเซียนะครับลาสเปเซียก็เป็นเมืองท่าซึ่งอยู่ที่อิตาลีนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะวันเดย์ทริปกันวันนี้บางคนก็จะไปเช่นไปปิซ่านะครับไปฟลอเรนซ์แต่ว่าเราจะไปเมืองที่เรียกได้ว่าผมเคยไปมาแล้วในช่วงโลซีซั่นซึ่งตอนนั้นสวยมากนั่นก็คือซิงเคิลเทเรนะฮะซึ่งผมไม่ได้ออกเสียงเป๊ะหรอกแต่ว่าอันนี้เป็นเมืองที่เขาเรียกเป็นเมืองประมงชาวประมงที่แบบมีเป็นเหมือน5หมู่บ้านเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันนะนี่ก็คือหน้าร้อนครับซึ่งเป็นไฮซีซั่นของเขานะตอนนี้เรือจอดอยู่แล้วเดี๋ยวกินข้าวที่โรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปกันสวัสดีจ้าอันนี้คือเอิร์นพลัสเดี๋ยวบนเรือนะฮะเราไปกินข้าวเช้าก่อนวันนี้เมฆเยอะแฮะหน้าร้อนที่เหมือนฝนจะตกงงๆเหมือนกันชิงเคลเตเรเนี่ยนะครับเป็นชื่อของกลุ่มหมู่บ้านหลากสีที่ตั้งอยู่บริเวณริมชายฝั่งทะเลของอิตาลีนะและเป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคที่มีชื่อว่าลิกูเรียฮะโดยคำว่าชิงเคลเตเรเนี่ยในภาษาอิตาลีมีความหมายว่า5ดินแดนฮะซึ่งหมายถึงหมู่บ้านทั้ง5นะครับที่เรียงตัวกันอยู่ตามแนวชายฝั่งไล่ตั้งแต่เลยมอนเตโรโซอัลมาเรเวนัสซาคอนิเกรียมานาโรลาและริโอมัจจอเรฮะและหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับบรรยากาศของที่นี่นะครับจากแอนิเมชันเรื่องหนึ่งนั่นก็คือลูก้าฮะคือเรื่องลูก้านะครับมันเป็นการผจญภัยของ2ปีศาจทะเลที่ขึ้นมาใช้ชีวิตบนเมืองชายฝั่งของอิตาลีและถึงแม้เมืองในเรื่องนะครับจะเป็นเมืองสมมุติขึ้นมาครับแต่บรรยากาศต่างๆเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองชายทะเลในแคว้นลิกูเรียรวมถึงหมู่บ้านชิงเกลเตเรแห่งนี้ด้วยนะส่วนผู้กำกับนะครับของเรื่องอย่างเอนริโกคาซาโรซาเนี่ยก็เป็นชาวเมืองเจนัวนะครับซึ่งเมืองเจนัวเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ด้วยทำให้เขาคุ้นเคยแล้วก็เติบโตมากับบรรยากาศแบบนี้จนเอาไปใส่ไว้ในแอนิเมชันเรื่องนี้นั่นเองครับแล้ว Welcome to ลาสเปเซียใช่ครับนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองกันเขาบอกว่าปิดเรือรอบสุดท้ายที่ขากลับเนี่ยกี่โมงนะ1 ทุ่มโอเค1 ทุ่มมันน่าจะต้องกลับมาก่อน1 ทุ่มไม่งั้นเราจะอยู่ที่นี่ คือมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกอยู่ที่นี่มันก็อยู่ได้เพราะว่าเรามีวีซ่าอยู่แล้วแต่ว่าของเราอยู่นู่นเราก็ต้องหาวิธีด้านด้นไปเอาของที่เหลือที่โรมนะฮะซึ่งมันก็ลำบากเหมือนกันก็เป็นท่าเรือตรงนี้นะที่เราจะต้องมาขึ้นนะของ Legend of the Sea นี่มีบูธอยู่ก็โอเคไม่งงขึ้นแท็กซี่นะครับไม่เป็นมิเตอร์นะเขาคิดเรียกราคาเขาก็บอกว่า15 ยูโรก็โอเคคือดูแนบและแพงกว่าก็เลยตามนั้นแหละถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟเราซื้อเป็นตั๋วนะครับแบบ one day pass มาซึ่งมันจะวิ่ง5หมู่บ้านแต่ทีเนี้ยเราจะต้องนั่งไปหมู่บ้านไกลสุดก่อน
ทุกคนรู้ไหมครับว่าก่อนจะมีรถไฟให้เราเดินทางข้ามมาได้สะดวกแบบนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาจะใช้เส้นทางที่เรียกว่า Blue Tail ครับมันคือเส้นทางที่เป็นทางเท้านะครับเดินเชื่อมทั้ง5หมู่บ้านเนี่ยเข้าด้วยกันตลอดแนวชายฝั่งรวมระยะทางนะฮะประมาณ12กิโลเมตรเลยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยเวลาเข้ามาเที่ยวใช่ไหมที่แบบชอบเดินป่าเดินเขาเนี่ยเขาจะใช้ทางนี้กันด้วยนะจนกระทั่งช่วงปลายศตวรรษที่19นะครับก็เริ่มมีการเจาะอุโมงค์ทะลุแนวหน้าผาเพื่อสร้างทางรถไฟเข้ามาที่นี่ปัจจุบันครับรู้จักกันในชื่อว่า Cinque Terre Express นะครับโดยรถไฟจะเริ่มจากเมืองลาสเปเซียครับซึ่งวิ่งผ่านทั้ง5หมู่บ้านของ Cinque Terre ครับแล้วไปสุดที่เมืองเลวันโตนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าสะดวกมากครับคือแต่ละหมู่บ้านเนี่ยอยู่ห่างกันแค่ไม่กี่นาทีนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าทริปนี้นะครับเรานั่งเรือสำราญมานะครับเป็นเรืออย่างที่บอกไปว่าใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ครับมาลงที่ลาสเปเซียนะครับเพราะว่าในรูทของเขาเนี่ยครับจะแวะที่เมืองนี้ซึ่งปกติเนี่ยเวลาคนมาตรงนี้ครับอาจจะไปเที่ยวที่ปิซ่าหรือว่าฟลอเรนซ์ก็ได้ครับแต่ว่าเราเลือกมาที่ชิงเคียวเตเรนั่นเองนะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าใครตั้งใจจะเที่ยวหลายหมู่บ้านในวันเดียวนะครับแนะนำให้ซื้อแบบเหมาดีกว่าเพราะว่าสามารถขึ้นลงรถไฟได้ไม่จำกัดรอบครับมีให้เลือกทั้งแบบ1วัน2วัน3วันนะครับมีของแถมด้วยนะครับคือสามารถเข้าห้องน้ำสาธารณะตรงสถานีได้ฟรีด้วยนะครับต้องเป็นสถานี5หมู่บ้านนะฮะส่วนราคาครับขึ้นอยู่กับว่าช่วงฤดูกาลที่เราเดินทางนั่นเองนะอย่างวันที่พวกเรามาครับเป็นช่วงมีเดียมซีซั่นนะครับคือเกือบไฮแล้วแหละราคาตั๋วครับแบบ1วันจะอยู่ที่ประมาณ 29.5 ยูโรครับหรือประมาณ 1,000 บาทนิดๆต่อคนนะและไม่ต้องกังวลเรื่องรอบรถไฟนะครับมีวิ่งตลอดนะครับสามารถเช็คดูได้นะใครอยากไปครับวางแผนล่วงหน้านิดนึงนะแล้วก็สามารถเข้าไปเช็คตารางได้ในเว็บไซต์เลยนะครับแต่หลายคนที่ไปเนี่ยอาจจะเคยสงสัยนะครับว่าเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วแต่ก็ไม่เห็นมีเครื่องตรวจหรือว่ามีคนมาตรวจเลยนี่ต้องบอกว่าอันนี้ครับเป็นระบบสุ่มเช็คนะครับเป็นเรื่องความซื่อสัตย์เนาะแต่ถ้าเกิดคุณโดนสุ่มตรวจขึ้นมาแล้วคุณไม่มีบัตรผมบอกเลยว่าค่าปรับนี่โหดมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไปที่ไหนครับก็รักษากฎของเขาไว้ดีกว่าแล้วก็อย่าลืมครับเข้าไปเช็คตารางเวลาล่วงหน้าในเว็บไซต์ได้เลยขึ้นมานั่งแล้วนะครับรถไฟมีแอร์มีแอร์นั่งสบายเดี๋ยวนั่งไปเราจะนั่งไปสถานีหมู่บ้านไกลสุดก่อนนะครับแล้วก็พอนิเกลียเนี่ยเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะไปดีไหมคือผมเคยไปแล้วรอบหนึ่งแต่มันเหนื่อยมันขึ้นบันไดประมาณแบบเกือบ400ขั้นใช่ภูเขาแต่นั้นยังไม่เคยไปจริงๆแล้วจริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรด้วยมันเป็นก็จะเป็นหมู่บ้านที่คนไปน้อยที่สุดถูกต้องไปยากสุดคนน้อยสุดแต่ว่ามันดังเรื่องวายหมู่บ้านนี้ดังเรื่องวายก็เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้หมู่บ้านทั้ง5แห่งเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเรื่องนี้ต้องเล่าย้อนกลับไปหลายร้อยปีเลยนะฮะจริงๆแล้วนะครับบางหมู่บ้านเนี่ยมีประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปได้เป็นพันปีเลยนะแต่ช่วงที่ชิงเกลเตเรนะครับเริ่มมีบทบาทและพูดถึงมากขึ้นจริงๆเนี่ยคือสมัยที่อยู่ภายใต้ของสาธารณรัฐเจนัวครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าในอดีตนะฮะที่นี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างโดดเดี่ยวมากครับเพราะว่าด้านหนึ่งเป็นทะเลส่วนอีกด้านเนี่ยเป็นแนวภูเขาสูงชันการเดินทางเข้าออกมันไม่ค่อยสะดวกครับผู้คนก็เลยต้องอาศัยเรือหรือว่าเดินทางผ่านทางบนภูเขาครับเพื่อเชื่อมกับหมู่บ้านอื่นๆจนกระทั่งช่วงปลายศตวรรษที่19พอมีทางรถไฟถูกสร้างผ่านชายฝั่งนี้นะฮะชิงเกลเตเรเนี่ยก็เริ่มเชื่อมต่อกับโลกภายนอกมากขึ้นและค่อยๆกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่มีชื่อเสียงของอิตาลีในเวลาต่อมาและอีกสิ่งหนึ่งครับที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของชิงเกลเตเรก็คือแนวกำแพงหินที่เรียกว่ามูเรติอาเซโกฮะก็สมัยก่อนนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นภูเขาสูงชันมากแทบไม่มีพื้นที่ราบให้ทำเกษตรเลยนะชาวบ้านเนี่ยก็เลยหาวิธีแก้ปัญหาครับด้วยการเอาหินมาวางเรียงซ้อนกันเป็นกำแพงแล้วทำเป็นชั้นๆไล่ตามไหล่เขาครับอารมณ์คล้ายๆกับนาขั้นบันไดบ้านเรานะแต่พอมีพื้นที่เพิ่มขึ้นครับก็สามารถปลูกพืชต่างๆได้โดยเฉพาะองุ่นครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะซึ่งกำแพงหินพวกนี้ครับมีกระจายอยู่ทุกหมู่บ้านเลยนะครับจนกลายเป็นหนึ่งในภาพจำของชิงเกลเตเรไปแล้วนะและที่เจ๋งคือเขาบอกว่าถ้าเอากำแพงหินทั้งหมดมาเรียงต่อกันมันจะมีความยาวรวมมากกว่า 7,000 กิโลเมตรเลยแถมหลายๆส่วนนะครับยังสร้างขึ้นมาจากการเอาหินนะครับมาเรียงต่อกันล้วนๆแทบไม่ได้ใช้ปูนช่วยยึดเลยนะฮะและด้วยความพิเศษของภูมิประเทศและภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานี่เองนะทำให้ชิงเกลเตเรนะครับได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี 1997 นั่นเองคนมหาศาลนะรอคิวนานมากแบบติดเงียบนี่นะเหรอไฮซีซั่นโอ้โหนี่ก็จะมอนเตเรโซนะก็เป็นเขาเรียกว่าน่าจะคึกคักสุดในบรรดา5หมู่บ้านเพราะว่าที่นี่มีชายหาดยาวนะครับหาดแบบยาวแล้วก็มีพวกรีสอร์ทอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นพื้นที่ราบไปเป็นภูเขาเพราะนั้นคนก็จะมาทำกิจกรรมริมน้ำกันเนี่ยเราเดินไปขวาก่อนเพราะว่าเนี่ยขวามันจะมีเพราะว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของที่นี่ครับเป็นรูปปั้นของเทพโพไซดอนหรือเนปจูนนะครับตามแต่ความเชื่อนะก็
อยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วคนเยอะมาก หลายคนอาจจะคิดว่าหมู่บ้านริมทะเลก็คงคล้ายๆกันหมดนะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยทั้ง5หมู่บ้านของชิงเกิลเตเรเนี่ยฮะมีคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันเลยนะเริ่มจากหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดก่อนนะครับที่นี่มีชื่อว่ามอนเตโรโซอัลมาเรก็ตั้งอยู่ทางเหนือสุดของทุกหมู่บ้านเลยนะครับในชิงเกิลเตเรสิ่งที่โดดเด่นที่สุดครับคือหาดเฟจิน่าครับเพราะว่าเป็นหมู่บ้านเดียวเลยครับที่มีชายหาดใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีบรรยากาศของเมืองตากอากาศมากที่สุดครับซึ่งจุดเด่นของเมืองนี้คือเขาจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งชัดเจนนะคือฝั่งเมืองเก่าแล้วก็เมืองใหม่ฮะฝั่งเมืองเก่าเนี่ยบรรยากาศจะเต็มไปด้วยตรอกซอกซอยเต็มไปหมดนะครับถนนปูด้วยหินบ้านสีสันสดใสและมีโบสถ์เก่าแก่ส่วนฝั่งเมืองใหม่ครับตรงนี้จะเต็มไปด้วยโรงแรมที่พักแล้วก็ชายหาดแล้วถ้าเราเนี่ยยืนอยู่บนชายหาดแบบนี้ครับจะเห็นสิ่งหนึ่งที่สะดุดตามากครับนั่นคือนี่ฮะนั่นคือรูปปั้นเทพเจ้าเนปจูนนะครับหรือว่าโพไซดอนครับซึ่งถูกสร้างเอาไว้ตรงหน้าผาตรงนี้เลยนะรูปปั้นนี้ครับสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1910 นู่นเลยโดยคนที่สร้างเนี่ยเป็นเศรษฐีที่เคยมาสร้างคฤหาสน์อยู่ตรงบริเวณนี้แต่ปัจจุบันนี้ครับคฤหาสน์นั้นไม่มีให้เห็นแล้วนะครับเพราะว่าโดนระเบิดไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับส่วนตัวรูปปั้นเองครับแต่ก่อนก็มีสภาพสมบูรณ์กว่านี้มากนะแต่ด้วยความที่ว่าโดนลูกหลงจากระเบิดครับบวกกับโดนคลื่นลมทะเลซัดมาเป็น100 ปีส่วนอื่นๆเนี่ยก็พังทลายไปจนเหลือแค่ในปัจจุบันที่เราเห็นนั่นเองนะและถ้าพูดถึงของดีของที่นี่ครับจะมีอยู่2อย่างครับนั่นก็คือปลาแองโชวีฮะมีรสชาติกลมกล่อมจนเป็นหนึ่งในของขึ้นชื่อที่สุดของที่นี่ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเลมอนฮะที่นี่ปลูกกันเยอะมากครับมีเอาไปทำหลายอย่างเลยครับโดยเฉพาะเหล้าลิมอนชิโน่ฮะเป็นหนึ่งในของดีที่นี่ที่ต้องลองครับ เขาขึ้นโหดหินกัน แล้วกระโดดน้ำนะฮะความบันเทิงมันร้อนในระดับที่อยากเล่นน้ำอะโอเคนะร้านนี้เขาได้มิชลินไกด์เลยนะเก่ง2018เก่งข้างล่างอันนี้เป็นซีฟู้ดทอดในปกติมีของเขา ก็มาถึงแหละ อร่อย เลือกของกินอ่ะ อิ่มแล้วฮะ เมื่อกี้อร่อยเลยนะ อร่อย เนาะ ส เป็น ดมาก นะครับ ก็มาลองนั่งกินนะ ลืมบอกชื่อร้านว่ะลื ลาม คันตีน่าดิมิกกี้ ใช่ลาคาตินาบิมิกิ ลาคันตีน่าดิมิกกี้ นะครับ ขึ้นชื่ออยู่ตรงนี้ พามนี่แหละ มาลองได้ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่เห็นนะมันเป็นแบบมหาชนมาก หมู่บ้านเนี้ยมันเป็นแบบหาดมันยาวเนาะ ไม่ต้องเดินขึ้นเขา คนก็มานั่งกันเต็มเลย ถ้าเทียบกับตอนที่ผมเคยมา นี่คือคนละเรื่องนะ ทุกคนคืออาบแดด รักแดด ชอบแดดมาก ตรงข้ามกับเราชาวไทย ฉันต้องการ กลัวแดด ฉันต้องการความหนาวนะครับ เกิดในประเทศที่มีแดด ก็มันก็ประมาณนี้แหละ คนก็นั่งเล่นน้ำถ้าไม่ได้เล่นน้ำก็มาเดินเล่นดูวิวได้นะครับไปไหน เวิร์นาจ้ะ คือหมู่บ้านถัดไป ไม่อยากพูดแล้ว พูดแล้วโดนแก้ ผมจะไปหมู่บ้านวาเนตตา เวอร์มันเป็นเวอร์ ใช่เวอร์เฮ้ย ไอหมาปกปุย ไม่ใช่แต่ Pampers โอเคครับ นั่งรถไฟมาแล้วนะครับ ชื่อเมืองอะไรนะ เวียดนามจ้ะ เรียนแบบนะคือเมื่อกี้ลงมาปุ๊บคนมันจะเยอะมากใช่ไหมเราก็เดินทะลุมาอีกอุโมงค์หนึ่งไม่มีคนนะฮะ Genius เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองนี้ผมก็มาแล้ว ผมชอบนะเมืองนี้เป็นเมืองที่ อันนี้ถ่ายรูปสวยสุดปะ ใช่มันเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่สวยอันดับต้นๆของอิตาลีเหมือนกัน มันจะดูสวยงามมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางเหมือนแบบออกไปตกปลาแล้วถ่ายย้อนกลับมาที่เมืองได้นะ หลายคนยกให้หมู่บ้านนี้สวยและคลาสสิกที่สุดในทุกหมู่บ้านเลยนะ และยังเป็นหมู่บ้านที่ถูกจัดอันดับให้สวยที่สุดที่หนึ่งในอิตาลีด้วยครับ ที่นี่มีชื่อว่าเวนัสซาครับ ความพิเศษของที่นี่ครับเป็นหมู่บ้านเดียวเลยนะครับที่มีท่าเรือธรรมชาติที่เรือเนี่ยสามารถเข้ามาจอดเทียบท่าได้เวนัสซานะครับในอดีตเคยเป็นเมืองที่รวยแล้วก็มั่งคั่งมากๆนะฮะและปกติเนี่ยหมู่บ้านในชิงคิวเตเรนะครับจะเต็มไปด้วยตรอกซอกซอยอยู่แล้วใช่ไหมแต่ที่นี่แอดวานซ์ขึ้นไปอีกครับเพราะว่าทั้งผังเมืองครับจะทั้งซับซ้อนแคบแล้วก็ชันส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวหมู่บ้านครับถูกสร้างอยู่บนพื้นที่ค่อนข้างจำกัดค
เขาก็เลยสร้างเป็นตรอกเล็กๆที่คดเคี้ยวแบบนี้ซึ่งเขาก็ว่ากันว่าผังเมืองแบบนี้นะครับมันยังช่วยให้ชาวบ้านนะครับหลบหนีการโจมตีของโจรสลัดในอดีตได้ง่ายขึ้นด้วยนะและถ้าพูดถึงของดีของหมู่บ้านนี้ครับมันคือมะกอกฮะที่นี่คือหนึ่งในแหล่งผลิตน้ำมันมะกอกที่ดีที่สุดของอิตาลีครับโดยเขาจะปลูกสวนมะกอกไว้รอบๆหมู่บ้านส่วนสถานที่ที่เป็นเหมือนไฮไลท์สำคัญของที่นี่คือโบสถ์ฮะมีชื่อว่าซันตามาเกริตาดิอันติโอเกียครับก็พอเห็นหน้าตาของโบสถ์ครับอาจจะรู้สึกว่ามันก็ดูธรรมดาใช่ไหมแต่สิ่งที่น่าสนใจคือตำนานในการสร้างโบสถ์นี้ฮะตำนานเขาเล่าเลยนะครับว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมีหีบไม้ปริศนาลอยตามน้ำทะเลมาเกยตื้นที่หาดแห่งนี้ครับแล้วพอเปิดดูก็พบว่าข้างในมีกระดูกมนุษย์ซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นของนักบุญมาร์การเร็ตครับชาวบ้านก็เลยเอาหีบนั้นนะครับเข้าฝั่งและสร้างโบสถ์ในจุดที่คิดว่าปลอดภัยเพื่อเก็บหีบนี้นั่นเองนะแต่พอเกิดพายุรุนแรงขึ้นครับปรากฏว่าหีบมันกลับมาอยู่ที่ชายฝั่งที่เดิมครับชาวเมืองก็เลยเชื่อว่านี่เป็นเจตจำนงของนักบุญมาร์การเร็ตที่ต้องการจะอยู่ตรงริมชายฝั่งเขาก็เลยช่วยกันสร้างโบสถ์ครอบทับที่จุดที่กล่องไม้ลอยมาติดซะเลยฮะโบสถ์นี้ก็เลยตั้งอยู่ริมน้ำอย่างที่พวกเราเห็นนั่นเอง คือหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเขาจะทาเป็นสีอย่างนี้หมดเนาะน่ารักมากโอ้ยคึกคักมากเลยตอนเคยมาคือแบบเงียบสงบตรงนี้จะให้รางวัลนะครับพาไปกินเจลาโต้ปกติเวลาพูดอย่างนี้ก็บอกไม่เป็นไรซื้อเองก็ได้อะไรเงี้ยแต่ มีเกิดเหตุ วันนี้เขาไม่เอาเป๋า ลืม ตัง กระ ค์ เป๋า มา ตังค์ นะครับชีวิตเขาขึ้นอยู่กับผมแหละไม่มีผมเขาอยู่ไม่ได้ทำโดยดีเนาะไม่งั้นแกได้อดตายอยู่ที่นี่แน่ ได้ ของตาบัตรเครดิตอยู่ที่แกดีกว่า ประมาณ เนี่ยเขาก็นั่งกันข้างทางนะฮะนั่งโซยเจลาโต้กัน เราก็จะเอาด้วยเหมือนกันใครคือมาคาโปเอล่า น้องชิโอล่า คืออะไร เฮเซลนัท อ่า and your ice pat ice อืมอร่อย if you want to get some คือไม่ได้ใส่เกินแล้วมัน แต่เขาใส่มาแบบล้นๆมากแบบล้นออกมาหลายแฉกไปหมู่บ้านที่3กันด้วยการเดินไฮกิ้งใช่นี่ไงมันมีเขียนอยู่จริงๆก็เหมือนไม่ไกลเนี่ย 1.45 แต่ว่าน่าจะเดินขึ้นเขาของแท้นะครับ ถ้ามาหมู่บ้านอิตาลีที่เป็นแบบว่าโลคอลเนี่ยต้องตากผ้าเท่านั้นนะครับราวตากผ้าเขาทำไว้แบบยื่นออกมาแล้วก็มีสลิงเกี่ยวอย่างดีนะครับ ต้องตากผ้าออกมานอกบ้านเท่านั้นนะครับถึงแล้วนี่ฮะตรงนี้เลยทำให้ที่นี่สวยมากแล้วก็จะมีหอนาฬิกานะครับอยู่ข้างบนก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยงามเหมือนกันคือหมู่บ้านเนี่ยครับจะมีชายหาดแค่นิดเดียวเลยแต่ก็ยังมีคนมานอนอาบแดดนะก็รีบมาจับจองกันตอนแรกจะพาเอิญขึ้นข้างบนเป็นจุดชมวิวที่จะเห็นทั้งเมืองจากมุมสูงแต่ว่าไม่ใช่ไม่ขึ้นเวลาไม่ทันนี่บ่าย 3แล้วนะครับซึ่งเราคำนวณว่าเราอาจจะต้องออกจากที่นี่ออกไปที่นี่ก็คืออยู่หมู่บ้านสุดท้ายอ่ะควรจะออกสัก4 โมงครึ่งกว่าจะได้แท็กซี่กว่าจะถึงกว่าจะนั่งเรือกลับข้ามไปก็จะมีประมาณ5 โมงกว่าจะเก็บของซึ่งก็กินข้าว6 โมงเย็นแล้วเรามีดูโชว์บนเรืออีก2 ทุ่มครึ่งเพราะนั้นก็ต้องเผื่อเวลาหนึ่งเนี่ยทางขึ้นคือตรงนี้นะฮะขึ้นไปปุ๊บเรื่อยๆแล้วก็เดินไปถึงตรงนู้นนะแล้วก็มองย้อนกลับมาก็ได้เห็นวิวเมืองทั้งเมืองมีแววจะไปไม่ครบเดี๋ยวใช่คือถ้าจะใครวางแผนจะเที่ยวไม่ครบต้องดูเวลารถไฟไปล่วงหน้าเพราะว่าเลทด้วยใช่รถไฟเลทนิดนึงก็แน่ๆเดี๋ยวต้องไปชื่ออะไรนะลืมมานาโรล่าก็ถ้าทันจะไปดูแม็กซิโอด้วยแต่ถ้าไม่ทันจะกลับไปเรือเลยถึงแล้วฮะมานาโรล่านะครับจริงๆถ้าเราพูดถึงรูปที่คนเวลาพูดถึงเมืองเนี่ยรูปที่เห็นบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นรูปที่นี่ถ่ายจากไกลๆจากข้างบนแล้วมองลงมาได้เยอะนะครับหรือไม่ก็เรียกว่าแมกนาจิโอที่บินโดรนแล้วมองกลับมาก็จะมีรูปนั้นเยอะเหมือนกัน
หมู่บ้านต่อมานะครับถ้าเราลองเซิร์ชภาพของชิงเกียวเตเรนะครับเราจะเห็นภาพของหมู่บ้านนี้แน่นอนฮะและนี่คือหมู่บ้านที่มีชื่อว่ามานาโรล่าครับหลายๆคนครับยกให้ที่นี่มีวิวชายฝั่งที่สวยที่สุดจากทุกหมู่บ้านเลยนะโดยเฉพาะตรงมุมจุดชมวิวของหมู่บ้านครับจากจุดนี้ครับเราจะเห็นว่าที่หมู่บ้านมานาโรล่านะครับตั้งอยู่บนหน้าผาริมทะเลแบบนี้และแน่นอนนะครับว่าช่วงที่สวยที่สุดต้องเป็นช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกครับนอกจากนี้ครับในช่วงหน้าหนาวทุกปีนะบนเนินตรงหมู่บ้านเนี่ยครับตรงเขาเนี่ยจะถูกประดับไปด้วยหลอดไฟกว่า 15,000 ดวงและพอเปิดไฟเนี่ยจะกลายเป็นฉากประสูติของพระเยซูขนาดใหญ่บนภูเขาเลยซึ่งทาง Guinness World Record นะครับยกให้เป็นฉากประสูติประดับไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับจนกลายเป็นไฮไลท์ของหมู่บ้านนะและถ้าเดินเข้ามาในตัวหมู่บ้านนะครับถนนที่ทุกคนต้องผ่านจะเป็นถนนสายนี้เลยมีชื่อว่า Renato Biroli นะครับเป็นถนนสายหลักที่ตั้งชื่อตามจิตรกรชาวอิตาลีที่มีชื่อว่า Renato Biroli นั่นเองนะและเขาเป็นจิตรกรเนี่ยที่ได้มาใช้ชีวิตที่หมู่บ้านนี้ครับซึ่งภาพวาดของเขาครับได้รับแรงบันดาลใจจากที่นี่และถูกนำไปจัดแสดงทั่วประเทศทำให้คนอิตาลีครับเริ่มรู้จักหมู่บ้านนี้มากขึ้นนั่นเองนะและเวลาที่เราเดินเข้ามาในหมู่บ้านนะครับสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้เลยครับคือจะมีเรือถูกจอดเรียงอยู่บนบกเต็มไปหมดเพราะว่าที่นี่ไม่มีชายหาดขนาดใหญ่เหมือนบางหมู่บ้านนะครับชาวประมงเนี่ยจึงต้องใช้ทางลาดสำหรับลากเรือเนี่ยขึ้นมาจอดบนฝั่งโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงที่ไม่ได้ออกเรือเราจะเห็นเรือนะครับจอดเรียงกันอยู่แบบนี้ทั่วหมู่บ้านเลยครับจนกลายเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของมานาโรล่าไปเลย แล้วก็มาถึงนะฮะแดดเปรี้ยงป้างก็เลยเที่ยวนี่แดดกำลังแรงเลยนะฮะเราจะเดินไปจุดชมวิวนะเพราะมันจุดที่ต้องไปแหละ5 นาทีเขาบอกว่าเดิน5 นาทีนี่ไงฮะผู้คนมากมายโอ้ยชิลมากตรงเนี้ยเนาะเป็นโขดหินมีทำบันไดลงมีคนเล่นน้ำแล้วเขาก็คือนอนตามโขดตามบันไดนอนเล่นน้ำกันหมดตรงนี้คือเห็นแล้วแต่ว่ามันขึ้นอีกนิดนึงซึ่งมันก็จะเห็นได้มุมลึกกว่าส่วนตรงนู้นนะครับคือคอนิเคลียนะครับอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เราไม่ได้ไปคือความเจ๋งคือเขาอยู่บนเขาเห็นปะเขาสร้างอยู่บนเขาเป็นริมหน้าผาอย่างนั้นเลย16-28นะครับมูฟด้วยความเร็วสูงเลทเนี่ยในนั้นบอก24เพิ่มอีก2 นาทีก็ถือว่าเราไปถ่ายมุมมหาชนเลยเรียบร้อยแล้วก็เดินไปต่อไม่มองกล้องเลยฮะ ร้อน พัดลมเขียนว่าอะไรฮะ ชีวิตมันลำบากจังเลย อ อั ย่าน งนี้ นี้ นี่ สติกเกอร์จาก Faro Studio นะคะ เยี่ยมเลยมีคนละอันนะครับสปอนเซอร์รบกวนเข้าด้วยนะครับของมันได้ใช้จริงๆนะครับยี่ห้ออะไรจีอะไรทุกอย่างนี่แหละนะไปเมืองสุดท้ายครับ Rio Maggiore นะครับผมริโอเมกจิโอเรเขาบอกว่ามันจะเป็นเมืองเล็กๆนะเล็กเลยนะฮะแล้วก็เป็นทางลึกลงไปในไปตรงทะเล แต่ว่าความสวยที่แบบมุมมหาชนที่สุดมันจะต้องถ่ายย้อนมาจากในทะเล ซึ่งปกตินักท่องเที่ยวน่าจะถ่ายไม่ได้ถ้าไม่ได้นั่งเรือ หรือไม่ได้บินโดรนนะฮะแต่เดี๋ยวพาไปดูกันมีเวลาสั้นๆเกือบ30 นาทีมากันที่หมู่บ้านสุดท้ายครับที่นี่มีชื่อว่าริโอมัจจอเรฮะเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ทางใต้สุดของชิงเคิลเตเรถ้าเรานั่งรถไฟมาจากลาสเปเซียนะครับที่นี่จะเป็นหมู่บ้านแรกที่ถึงครับแต่เรามาเที่ยวหมู่บ้านนี้เป็นที่สุดท้ายครับเพราะว่าเราจะไปไกลสุดก่อนครับแล้วค่อยย้อนกลับมานั่นเองนะซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นเหมือนกับประตูต้อนรับสู่ชิงเคิลเตเรนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าย้อนไปดูความเป็นมาของที่นี่นะครับตามตำนานเนี่ยเล่ากันว่าหมู่บ้านนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่8นู่นเลยฮะคนที่มาสร้างครับคือกลุ่มผู้ลี้ภัยชาวกรีกที่หนีภัยทางศาสนามาตั้งรกรากกันที่นี่และด้วยความที่ว่าพื้นที่มันแบบเป็นหุบเขาแคบๆฮะบวกกับสมัยก่อนเนี่ยมีโจรสลัดบุกบ่อยมากชาวบ้านก็เลยต้องออกแบบสถาปัตยกรรมครับให้เข้ากับสถานการณ์ฮะถ้าสังเกตดูนะครับบ้านแต่ละหลังของที่นี่ครับเขาจะสร้างเบียดกันเป็นรูปทรงสูงเหมือนกับหอคอยใช่ไหมและที่เจ๋งคือบางหลังครับเขาจะทำประตูทางเข้าออก2 ระดับฮะประตูบานแรกครับชั้นล่างครับเปิดออกถนนเส้นล่างส่วนอีกบานนะครับอยู่ชั้นบนทะลุออกถนนเส้นบนได้เลยครับซึ่งที่เขาสร้างแบบนี้นะครับหลักๆมาจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นเนินเขาสูงชันกับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขาตั้งใจออกแบบ
แบบมาให้เป็นทางหนีฉุกเฉินด้วยครับสมมติเวลาโจรสลัดเนี่ยบุกขึ้นฝั่งมาปุ๊บใช่ไหมชาวบ้านจะได้มีทางหนีทันนะครับแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าในอดีตเนี่ยนะครับที่นี่เคยมีแม่น้ำไหลผ่านกลางหมู่บ้านมาก่อนเนี่ยนะแต่พอเมืองเนี่ยเริ่มขยายตัวมากขึ้นชาวบ้านก็เลยสร้างถนนเนี่ยปิดทับแม่น้ำสายนี้ไปนะฮะซึ่งก็คือถนนโคลัมโบในปัจจุบันนั่นเองบนถนนเส้นนี้ครับเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารโดยสิ่งที่เราต้องมาลองนะครับเป็นสตรีทฟู้ดของเขาครับซึ่งเรียกว่าอิลฟริโตมิสโตนะฮะเป็นเหมือนกับซีฟู้ดของทอดรวมมิตรอะไรแบบนั้นนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่แบบสวยงามมากนะครับและแน่นอนนะครับว่าในทุกหมู่บ้านที่เราไปครับมีทั้งโรงแรมแล้วก็ที่พักนะเพราะฉะนั้นถ้าใครครับไม่ได้อยากมาเที่ยวแค่แบบวันเดย์ทริปสามารถมาลองนอนค้างดูได้นะครับแต่ถ้าใครเวลาน้อยแบบเรานะครับก็มาลองเที่ยว1 วันแบบเราก็ได้นะครับรถไฟสะดวกมาก ถึงแล้วเนี่ยนะบอกว่าเล็กนิดเดียวเลยบ้านนี้เล็กมากนะครับแต่แบบร้านอาหารอร่อยเยอะแล้วก็บรรยากาศดีอันนี้ก็จะมีเป็นหาดนะฮะที่คนเล่นน้ำเหมือนกันมันก็จะมีมุมประมาณตรงนี้ฮะแต่คนเยอะมากเยอะแบบแย่งกันคือ เล็กก็ละ มันมีที่เดียวคือตอนผมมาไม่มีใครแย่งเลยแบบอยากถ่ายเมื่อไหร่ก็ถ่ายนะครับแล้วแดดมันก็อาจจะเล่นน้ำไม่ได้ใช่แต่ว่ามันถ่ายรูปอะมาโลซีซั่นก็สวยเหมือนกัน ตรงนี้ก็สวยนะ ชอบแบบมันมีฐานปล่อยเรือเห็นปะสไลด์ออกมาฟุ่มแล้วก็ลงไปในน้ำคงแบบสบายน่าดูเลยดูกระจายที่เขาว่ายแล้วเนี่ยถึงแล้วนะครับท่าเรือก็จริงๆแท็กซี่เรียกได้เลย15 ยูโรนะครับไปส่งก็เดินนับครึ่งชั่วโมงถ้าจะเดินนะแต่นั่งแท็กซี่ก็ประมาณแบบประมาณไม่ถึง10 นาทีแป๊บเดียวมากๆนะครับ15 ยูโรถ้าเรียก Uber 29 ยูโรเมื่อกี้ผมลองกดดูแหละก็จะกลับมาที่ท่าเรือฮะก็ท่าเรือตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะแล้วกลับขึ้นเรือกันนะครับวันนี้เรามีจองโชว์ไว้ตอน 20:30 ด้วยก็นี่ก็เป็นวันเดย์จากเรือเรานะครับแล้วตอนเรืออยู่นู่นนะเห็นแต่ไกลเลยก็คือใช้บัตรเนี่ยก็สแกนจะเป็นทางไปขึ้นเรือเราและเราก็กลับมาทันเวลาพอดีโอเคเมื่อกี้เขาปรบมือกันอย่างยิ่งใหญ่ว่าพวกคุณกลับมาต้องการเย็นๆมากๆนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะซีฟู้ดเค้กจริงๆมันคืออะไรในภาษาไทยแบบเค้กก็เหมือนไอ้ทอดมันเหรอไม่ใช่มันคืออะไรมันไม่ใช่ทอดมันใช่ไหม If you're having a good time tonight มีอะไรอ่ะเต้นไง I can't hear you เย้อะไรนะมาแล้ววิเคราะห์กระจายตัวแล้วนี่คือโซนสุดท้ายเรายังไม่ได้มานะฮะนี่ไงที่เราเห็นเนาะมันเป็นโดมมันคือโอเวอร์ลุคบาร์อยู่นี่อยู่ข้างล่างโอ้ที่นั่งตรงนี้คือแบบเวอร์จัดโหดีจัดโหโคตรดีเลยตรงเนี้ยนี่คือวิวที่เราเห็นนะฮะคือมันเห็นวิวแบบเห็นวิวทั่วเลยเรากำลังจะไปดู Fusion นะครับตรงนี้อยู่ที่Absolute Zero นะครับเหมือนเป็นลานไอสเก็ตน้ำแข็งประมาณเนี้ย
จบแล้วฮะ เฮ้ยอันนี้พูดตรงๆ กี่คะแนน ไม่มาดูโชว์อย่างเดียวก็คุ้มโชว์ทุกโชว์นะหมายถึงว่ามาดูโชว์ อันนี้มันเวอร์คลาสคือมันแบบระดับโลกแล้วช็อตที่แบบว่าโดรนบินอะกูอึ้งไปเลยกูแบบเชี่ยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแบบคิดในใจอ่ะนี่คือโชว์ที่ดูได้ฟรีๆบนเรือ คือดูมา3โชว์อ่ะตอนแรกก็คิดว่าโชว์เนี้ยจะเฉยๆสุดแล้วแบบ เฉย เฉยๆแบบว่าดูก็ได้ดูให้มันครบๆอะไรเงี้ยโอ้โหคือว่า ๆมันว้าวทุกอันเลยนะ พลาดไปเสียดายแย่แบบดีจริง คือเวอร์คลาสอะทุกคนใช้คำว่าเวอร์คลาส คือทุกอันแบบว่าความสามารถคนละแบบ ใช่แล้วนี่คือแบบไอสเกตแล้วแบบโหแบบอลังอะเก่งมากแบบอยากปรบมือให้ ครบแล้ว นั่นแหละ อยากปรบมือให้เยอะผมก็มีแท่นอะไรเต็มเลยอะเขาเตรียมเต้นเหรอคือคืนนี้มันจะมี ตีม ใช่เป็นแบบจังเกิลไนท์ปาร์ตี้อะไรประมาณเนี้ยทุกคนใส่ชุดแบบลายใบไม้อะจะจังเกิลหมดเลยนะ แต่ว่าเราอ่ะคือ ก็มีใบไม้นะ ผมก็มีใบไม้อะไรก็ไม่รู้ คนคือคักมากคือสุดท้ายอ่ะดูแบบทุกคนดูเอนจอยอ่ะเราไม่ค่อยรู้เรื่อง เหมือนแบบเราไม่รู้ culture เขาอะ เดี๋ยวไม่เชี่ยวชาญตอนนี้เชี่ยวชาญแล้ว ใช่ รอบหน้าเจอกัน เป็นไงฮะ ตอนแรกนึกว่าจะออก อืม ไม่ออกดู คือมันแบบมันผสมผสานหลายอย่างมากนักแสดงเก่งมากแบบคือมันทั้งแม่นทั้งอันตรายทั้งแข็งแรง แล้วก็มีดนตรีเล่นกับจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วมีตลกด้วยครบถ้วนแบบดีจัดโอเค เดี๋ยวตอนนี้ตรงพรอมนาดเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น จังเกิลวอร์ ใช่เดี๋ยวเราจะลองเดินผ่านไปดูแล้วกัน ทุกคนแต่งจังเกิลนะครับ ก็คือมีลายเสือลายทหาร นับเป็นจังเกิลหมดนะนี่ Welcome to the jungle อรุณสวัสดิ์นะครับวันสุดท้ายบนเรือนะครับผมอยากสรุปข้อมูลให้ทุกคนฟังนิดนึงนะก็คือเราจะมีแท็กกระเป๋าใช่ไหมสำหรับคนที่จะลงเรือเราสามารถเอาแท็กกระเป๋าเนี่ยครับไปวางไว้หน้าห้องก่อนประมาณ4 ทุ่มครึ่งอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะเอากระเป๋าลงมาให้เราแล้วเราสามารถอยู่บนเรือได้ถึงตอนถึงบ่ายนานมากนะครับสามารถใช้นู่นใช้นี่บนเรือได้ต่ออีกแต่ถ้าใครครับเลือกที่จะเอากระเป๋าลงด้วยตัวเองคือเข็นลงเนี่ยครับเขาจะบังคับนะครับว่าให้ลงก่อนก็คือภายใน 10:45 เหตุผลเพราะว่าช่วงที่แบบเขาปล่อยคนลงคนทั่วไปที่เขาฝากกระเป๋าว่าคนจะเดินมหาศาลมาแล้วเราไปลากกระเป๋ามันยังไม่ทุกอย่างโฟล์มันช้าหมดเขาก็เลยแยกครับคนที่ลงก่อนเนี่ยมีจะลงกระเป๋าลงเองเนี่ยก็จะให้ลงตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณ 10:45 เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกดีๆครับเพราะนั้นใครรีบนะครับก็ไม่ต้องฝากกระเป๋าก็คือเข็นลงไปเองแต่ก็ลงก่อนแต่ถ้าใครอยากใช้ทุกอย่างบนเรือให้คุ้มค่านะครับก็สามารถฝากกระเป๋าได้แล้วก็อยู่ใช้คาเฟ่กินข้าวนู่นนั่นนี่เอาให้คุ้มแต่เดี๋ยวเราเลือกลงก่อนนั่นแหละวันนี้ดูคนมากินเยอะฮะ วินจัมเมอร์ตลอดไป วินจัมเมอร์เจ้าดาวเจ้าเดินไปคนเข็นออกเยอะกว่าที่คิดนะนี่ครับใครที่ฝากกระเป๋าไว้ก็จะมาอยู่ประมาณตรงนี้เนาะโอเคฮะตอนนี้ขับรถออกมาถึงอีกเมืองหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนลงจากเรือเนี่ยครับมันก็จะมีช้อยให้เลือกนิดนึงคืออย่างบางคนเนี่ยเขาจะไปสนามบินใช่ไหมหรือว่าไปสถานีรถไฟเนี่ยมันจะมีรถ
โค้ชของทางเรือนะซึ่งเราสามารถจองไว้ล่วงหน้าได้ก็คือไปส่งสนามบินเลยอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็จะไม่ต้องแบบไปวุ่นวายเนาะส่วนใครที่จะแบบต้องไปต่อไปเช่ารถอย่างเราเนี่ยก็ต้องดูนิดนึงเพราะว่าอย่างตอนแรกเนี่ยผมจองรถเช่าเอาไว้ใกล้ท่าเรือแต่ปรากฏว่ารถบัสเนี่ยมันพาไปส่งสถานีรถไฟเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเช่ารถผมแนะนำว่าจองร้านเช่ารถที่สถานีรถไฟใกล้ๆจะสะดวกกว่านะครับไม่ต้องจองใกล้ท่าเรือเพราะมันเดินไปไม่ได้เพราะว่าเรือครูซมันจอดไกลมากไกลแบบเป็นกิโลนั่นแหละครับก็เป็นการกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเมืองนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอินสปิเรชันเรื่องลูก้าครับเป็นเรื่องนึงที่ผมชอบมากนะครับถ้าใครเคยไปดูเนาะก็เป็นเมืองหนึ่งที่น่าไปเนาะแต่ถามผมนะจากที่เคยไปมา2ครั้งนะครับผมรู้สึกว่าโลซีซั่นอ่ะสวยเหมือนกันแค่มันไม่มีคนเล่นน้ำอ่ะนึกออกปะแล้วมันถ่ายรูปง่ายกว่าเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าไม่ได้กะว่าจะต้องว่ายน้ำอ่ะไปโลซีซั่นก็ได้นะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากเล่นน้ำอยากไปแบบตากแดดอะไรอย่างเงี้ยร้อนๆก็มาไฮซีซั่นก็จะคึกคักดีนะฮะไปได้เหมือนกันส่วนใครอยากมาเรือแบบนี้นะครับก็ติดต่อไปตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ทั้งหมดตอนนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง LINE นะครับหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ครับก็เข้าไปดูหรือ Facebook ก็ได้ครับเนี่ยเป็นเรือที่ดีมากนะครับอยากให้ไปลองสักครั้งหนึ่ง Legend of the Sea นะครับของ Royal Caribbean นะฮะโอเคส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย